พ่อใช้เป็นพยานต่างเอาละครับขออนุญาตครับเรือ3ที่พายครับเกาะปุ๊บออกปั๊บออกมาเลยเราจ้าไม่นานที่จะรอไม่รอที่เกินนานจากเหตุการณ์ที่ผ่านไปเหตุการณ์ออกการสุดหน้าแต่ในขณะนี้เรามาดูเรือยาวเพื่อจับสายน้ำประเภท3ที่พายในสายขอในร่องน้ำแดงในนาประเทศพระบดีเรือดีจากเมืองมะขามหวานจากเมืองเพชรบูรณ์เจอกันไม่โคเอกาวาเจอกันไม่โคเอกาวาจากพระถอเกศนักคณะพัฒนาจากจังหวัดนครพนมในนาประเทศพระบดีกับไม่โคเอกาวาบทเปลี่ยนเจติตาต่อมาไปต่อไปไม่รู้ไปเป็นไรใครเป็นใครเทพพระบดีกับไม่โคเอนาวาไม่รู้ว่าไม่โคเอว่าจะหนีพ้นเรือขนาดนี้ต่างคนต่างพายกันมาไม่มีใครยอมพายไม่คิดว่าไม่เรือนี้ต่างคนต่างเก็บต่างคนมีเรื่องล้ำสีน้ำเหมือนพายเลยนะลอยตาเลยนะลอยตาจะเลยได้ตลอดหรือไม่เอาละมาอย่างนี้จะบอกว่าแสดงว่ารู้ตัวรู้จะบอกว่าเหตุก็สู้หายสายตาในขณะนี้ในนาบ้าแม่เขาเองนะวะหลังจากที่กลับไทยไปแล้วเนี่ยก็พายแบบลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาไม่เขาเองนะวะจากนักถอเก็บนักคณะปัทมาโกเข้าใครผลการตัดสินเรือล่องน้ำน้ำเงินชนะเอาละครับเป็นแม่ของเอกนาวาร่องน้ำน้ำเงินชนะนะครับครับต่อไปเป็นหน้าที่ของเรือสปอนเซอร์พรเวทีร่องน้ำแดงชาละวันสีเรือ3ร่องน้ำน้ำเงิน30ที่พายขอครับ